อเพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้งขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอลองคบลองดูกันไหมนะคะแล้วก็ตอนนี้คนทยอยมากันแล้วค่ะจะเข้าไปดูดีกว่านะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างเข้ามาเลยค่ะลงไปเลยนี่ลงเอากินที่ลงไปเดี๋ยวได้ยังเนี่ยเราก็ทำแบบนี้อะไรเดี๋ยวได้ยังเดี๋ยวได้ยังให้หมูเป็นหมูหนึ่งเนื้อหนึ่งเส้นหมี่ใช่ไหมจ๊ะเส้นหมี่35 ปีได้ถามอะไรดีอันนี้ต่อก็ทำไมถึงต้องเหมือนมาก่อตั้งหรือว่าที่จะสร้างร้านอย่างเงี้ยค่ะมีแรงบันดาลใจหรือเปล่าว่าตอนแรกลุงก็ทำงานคนเดียวพอลูกโตแล้วป้าก็ไม่รู้ทำอะไรก็นึกได้ว่าจะต้องมาค้าขายอะไรแบบนี้ป้าเลยก็ขอสูตรเข้ามาแล้วก็มาขายถ้าทุกวันนี้อะไรต้องมีความอดทนสูงเพราะว่ากว่าจะประสบความสำเร็จต้องลุกคานมาตลอดแต่ว่าถือว่าเก่งมากได้ว่ามันต้องให้ความอดทนทำจนถึงจุดที่ไม่ถึงนะครับถูกไหมทุกอย่างทำอะไรต้องอดทนแล้วจะทำอะไรอยากทราบว่าเหตุผลที่ได้มาก่อตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นสถานที่แห่งนี้ค่ะก่อตั้งก็คือทำไมถึงมาตั้งตรงนี้อะค่ะก็ป้าย้ายมาตอนแรกก็เช่าบ้านก็อยู่พอวันตรงนี้ก็ซื้อบ้านเองเลยก็มาตลอดนะมาซื้อตรงนี้หลังนี้20 ปีแล้วป้าก็โจรไม่ใช่มีอะไรนะแต่ว่าความอดทนความมานะตัวเองประสบความสำเร็จป้าเป็นคนแล้วกิจการนี้อยู่ที่แบบที่ไหนเป็นช่วงไหนพิเศษก็ขายมากๆเลยอะไรอย่าง ขาย เงี้ย ดีมากๆก็เราจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มากเรานั่งก็พวกราชการส่วนราชการก็จะเหมาป้าออกนอกป้าก็ทำอะไรเหมาค่ะแล้วเวลาที่ร้านเปิดปิดนะคะจะเปิดประมาณช่วงไหนนะคะประมาณ8 โมงกว่าแล้วก็ปิดไม่เกิน4 โมงเย็นบ่าย4 โมงเย็นก็หมดแล้วช่วงเวลาไหนคะที่แบบว่าคนมาทยอยมากันเยอะค่ะ11 โมงถึงบ่าย 2 โมงก็คนก็สายแล้วต้นทุนส่วนใหญ่ที่ว่ามันมีราคาสูงอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นการซื้ออะไรมากๆซื้อก็มันเป็นเส้นมีเป็นเนื้อเป็นหมูแพงมากเราขายก็ไม่ใช่แพงอะไรนะขายก็20 บาทก็ใหญ่ก็30 บาทขายพออยู่ได้แต่ว่าก็คือมันกำไรน้อยคือมันเยอะเราขายมากเพราะว่าอะไรน้อยไม่มีกำไรนิดหน่อยเพราะข้าวของก็แพงทุกอย่างระดับ20 บาทในเวลาไม่มีขายไม่ถามไม่ได้20 บาทไม่มีขายอย่างใหญ่ก็สั่งก็ใหญ่แล้วก็30 บาทโอเคแล้วส่วนไหนที่ร้านป้าคนที่มาใช้บริการเป็นนักเรียนนักศึกษาทุกระดับข้าราชการนักเรียนนักศึกษาทุกระดับเป็นผู้ใหญ่4เวลานี้ก็มี3 ระดับข้าราชการมาผู้ใหญ่นักเรียนนักศึกษา3 ระดับโอเคค่ะ ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะก็สามารถแวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมธานีนี้ได้นะคะ วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวยมาก